นี่ครับให้ท่านผู้ชมอ่านเอาเองนะว่าชื่อผาอะไรเนาะเนี่ยทำไมจึงเรียกผานี้ว่าผาให้ท่านผู้ชมดูเนาะตรงนี้นี่นะครับก็มีวิวตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเนาะทำไมถึงเรียกผานี้ว่าผานี่แหละครับถึงได้เรียกชื่อผาว่าผาอ่านต่อเลยนะครับท่านผู้ชมได้ดูเนาะนี่แหละครับถ้ามันไม่แล้วก็ให้มันรู้ไปเนาะ